ครับปลาสวายมาแล้วครับโปรเจกต์มาแล้วครับโอ้ตักให้ก็สอดตึ้งครับกับข้าวเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้โปรเจกต์ชิมนะครับผมเนี่ยนะครับปลากระมังไซส์งามๆนะครับครับก็เดินทางมาถึงลำปาวแล้วนะครับผมตอนนี้กำลังเดินทางเข้าไปแพนะครับแพที่เรามาวันนี้ก็จะเป็นแพครูน้อยนะครับผมเป็นแพยังแพห้านะครับไม้ไผ่ เดี๋ยวเส้นทางเข้าไปนะครับเดี๋ยวตรงนี้จะเลี้ยวอยู่ตรงก่อนที่จะไปแหลมนนท์วิเศษนะครับมันจะอยู่ตรงข้ามกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวถึงที่หมายแล้วเจอกันอีกทีครับผมกำลังจะไปแพนะครับผมตรงนี้จะเป็นถนนนะครับน้ำท่วมขึ้นมาจนท่วมบ้านหมดแล้วนะครับทุกปีน้ำจะไม่ขึ้นขนาดนี้นะครับปีนี้น้ำเยอะมากเลยครับเดี๋ยวได้หลายตัวถ่ายรูปได้ตัวใช่ได้ป่ะเจอแล้วถ่ายได้ยังไหมมาแล้วครับแต้มแรกนะครับผมปลาอะไรไม่รู้นะครับตึกตักถือว่าตึกตักนะครับนี่นะครับตึกตักโอ้โหมาแล้วนะครับปลาทูนะครับผมนี่นะครับใช้งามๆนะครับ2 ตัวเลยนะครับโอเคครับมาอีก1 ตัวนะครับของโปรเจกต์ไหนกันแน่อันนี้ก็โดนครับอันนี้ก็โดนโอ้เป็นมือครับผมโอ้ใหญ่นะครับเข้าเลยครับเข้า3 คันเลยมาลุ้นกันแต้มแรกเป็นยังไงโอเคครับเข้าเป็นช่วงโอ้ใช้งามๆครับมาอีกแล้ว1 ตัวกำลังเข้าครับใช้งามๆอีก1 ตัวนะครับผมมาอีก1 ตัวงามๆนะครับผมมาเป็นปลาทูอีกแล้วนะครับผมใช้งามๆนะครับปลาทูนะครับมาสวยครับผมเนี่ยท่านเห็นอยู่นะครับมาดูแล้วเนี่ยมาเรื่อยๆนะครับโปรเจกต์เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับจากเบ็ดจะลงทุกคันนะครับตอนนี้เอาแค่3 คันนะครับอีกแล้วครับโปรเจกต์ไม่หวาดไม่ไหวนะครับเอาไม่ทันนะครับตัวใหญ่นี่นะครับปลากระมังน้ำลึกปลาค่อนข้างตัวใหญ่นะครับมีวิ่งนะครับโอ้ไซส์เป็นกิโลนะครับผมกำลังไซส์สวยๆโปรเจกต์อีกแล้วครับครับผมร้อยกินลำพอแล้ว
ขั้นเด็ดมันน้อยนี่ก็ลากได้คนนี้โอ้ตัวไม่หยังลูกนี้แหละ ตัวแล้ว เลี้ยงตัวคน ตายเป็นกุ้งตายเป็นกุ้งที่นี่มาได้นี่ ว้า ดูสิพวกมันกุ้ง มาอีกหนึ่งไซส์งามๆครับ มันเป็นร่อน เอาไม้แล้วครับผมไม้แล้วครับไม้แล้วครับผม นี่จะพิ้วก็ได้ไม่ใช่ขโมย แล้วโยกเข้าไปครับโยกเข้าไปโอ้สัตว์ใหญ่ครับสัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่ครับมาแล้วสัตว์ใหญ่นะครับกับเบ็ดคันเล็กๆนะครับผมมาอีกหนึ่งไซส์งามๆครับ นั่งนี่เด้อเขานั่งนี่เด้อ ยังตอดที่เดือนตัวตอดที่เดือนตัว นี่ยีก ที่เดือนมันดึงหยุบอยู่นี่ นิ่นใหญ่ได้หันเห็นปะคลองบ่ ห่วงวะ ปล่อยนี่ปล่อยน้ำโอ้ยป่าตวงมาจักแต่นี่ป่าตวงหันแน่นี่มันที่ข้าไปกินนะข้าไปเลี้ยงนะเงินบ่ใช่ปะตัวแล้วจักมันอยู่ปล่อยเดี๋ยวมันก็ออกมันอยู่ เล็ดหมากเดียวนั่นคือของ ของเลื่อนแล้วเขาป่าพร้อมเกาะ วะ ของตัวสวายป่ากด กดว่า แทนที่ยัน สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตกปลานะครับเพิ่งมีเวลานะครับ วันนี้ก็เพิ่งมีเวลาเปิดคลิปนะครับ ผมมาถึงตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับปลากินจัดมากเลยนะครับปลากระมังที่เราได้นะครับ ก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะครับ ผมไซส์ตัว2-3 ตัวโลนะครับ ผมกินเยอะมากนะครับ ตอนนี้ถ้านับตั้งแต่เราลงมานะครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ10 กิโลนะครับ ผมเหยื่อก็จะหมดไปแล้วประมาณถังนึงนะครับ ผมก็ยังเหลืออีกถังนึงนะครับ ก็มา2 คนนะครับ มากับโปรเจกต์นะครับ อีกทีมงานติดภารกิจนะครับ ผมเดี๋ยวเรามารอลุ้นดูคืนนี้นะครับ ผมว่าเราจะได้ปลาสวายหรือเปล่านะครับ ส่วนปลากระมังตอนนี้ก็ได้เยอะแล้วนะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับก็โอเคนะครับ บรรยากาศวันนี้ไม่มีฝนนะครับลมก็ไม่ค่อยแรงนะครับ ผมอากาศโอเคนะครับ น้ำนิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอดูผลงานนะครับ ผมเดี๋ยวเจอกันคืนนี้ครับผม มาท่อนกับคน ภาพสองงานก็2โน่นนะครับฝั่งทางด้านโพสิงห์นะครับฝนตกนะครับมีลุงกินน้ำสวยงามมากเลยนะครับ ผม สวยงามเลย ก็สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ ผม เป็นลูก ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ3-4 โมง 5 โมงประมาณนี้นะครับ ก็ปลาได้เรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้มีแต่ปลากระมังนะครับ ผมไซส์เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ก็ตัวละกิโลก็มีนะครับ ตัวละกิโลก็ได้หลายตัวอยู่นะครับ ต
อนนี้ก็เงียบไปสักพักแล้วนะครับ ก็นานๆได้ตัวนะครับ แต่ว่าได้ตัวมาก็ได้ทีละ2ตัวนะครับผมครับกับบรรยากาศยามเย็นนะครับอันนี้นะครับจะเป็นแพผู้สิงห์นะครับแพผู้สิงห์นะครับแพผู้น้อยนะครับแพก็มีห้องน้ำให้ด้วยนะครับตกเป็นตกได้รอบแพเหมือนกันนะครับอากาศตอนเย็นๆนะครับลมเย็นๆนะครับส่วนปลาสวายยังไม่เจอนะครับผมตอนนี้ก็เก็บปลาเล็กไปก่อนนะครับผมเก็บปลาทำปลาแดดเดียวไปก่อนนะครับบรรยากาศชิวๆนะครับผมมาตกปลาไม่ต้องเครียดนะครับตามสบายนะครับผมครับลงกินน้ำสวยๆนะครับผมบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับรีวิวทิวทัศน์สวยงามนะครับใส่งามๆนะครับผมปลากระมังใส่สวยบรรยากาศตอนค่ำคืนนะครับผมยังเงียบเลยนะครับปลากระมังก็เงียบแล้วนะครับ หายไปหมดแล้วครับ ตอนนี้ตีเหยื่อสวายลงอยู่นะครับเดี๋ยวเบ็ดคันเล็กๆก็จะเก็บขึ้นนะครับผมเหลือตีสวายสัก3-4 คันพอนะครับผมเดี๋ยวรอดูชมผลงานนะครับว่าจะมีปลาไหมนะครับส่วนเมื่อคืนเขาได้ไปเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าเราไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับปลาสวายนะครับส่วนปลากระมังได้เยอะเลยนะครับเดี๋ยวมีตัวเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับผมเอาเลยนะครับใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับตอนนี้นะครับครับกำลังทำปลานะครับผมได้เยอะจัดนะครับทำไว้เลยนะครับเดี๋ยวกลับไปถึงที่บ้านจะขี้เกียจนะครับ แจ้งงูอีก สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาก้อยปลานะครับผม ต่อกันเลย เนื้อปลาเราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ใส่ข้าวคั่วใส่เกลือไปแล้วนะครับแล้วก็เอาพริกป่นใส่นะครับผมใส่พริกป่นไปด้วยนะครับปลาเอามาทำก็เป็นปลากระมังนะครับ2 ตัวนะครับพริกป่นลงไปนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4 ทุ่มแล้วนะครับผมกินข้าวตอนดึกนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับพริกป่นนะครับแล้วก็ผสมให้มันเข้ากันนะครับหรือว่าคนให้มันเข้ากันนะครับคนเนื้อปลาคนพวกข้าวคั่วพวกพริกป่นนะครับที่เราคั้นมาแล้วนะครับคั้นมะนาวมาแล้วนะครับถ้ามันยังไม่อันนี้ก็ใส่ข้าวคั่วเพิ่มนะครับเพิ่มเข้าไปเลยนะครับจะได้หอมๆนะครับก็ใส่เกลือเพิ่มอีกครับนิดหน่อยครับแล้วก็ใส่หอมนะครับครับกับข้าวเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้โปรเจกต์ชิมนะครับผมนะครับก็มีน้ำมะตูมนะครับผมครับนะครับกับข้าวแล้วนะครับผมมีลาบปลาไฟปลานะครับผม ใช้ได้ครับ แล้วครับปลาสวายมาแล้วครับโป
แจ็คมาแล้วนะครับเดี๋ยวนะครับ โอ้ตักให้ก็สอดตึ้ง นี่แหละมาแล้วนะครับมาแรกมาแล้วครับ เดี๋ยวเปิดนี่เปิดเสียบนะเป็นมาขึ้นยกไม่ลูกหูจักแก มาแล้วหนึ่งตัวนะครับผมสบายใส่สวยๆนะครับ ประมาณจะ5 ทุ่มนะครับ ตัวแรกมาแล้วนะครับ 1 โลได้ นะครับ ครับผมแต้มแรกน้ำยังไม่อาบเลยครับผม มาแล้วครับเต็มแรกนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผม เมื่อคืนก็ได้ปลาสวายไป1 ตัวนะครับ ปลาสวายเมื่อคืนก็ขึ้นอยู่นะครับ ขึ้นฝูงเยอะนะครับ แต่ไม่ลงไปกินเหยื่อข้างล่างนะครับ ตอนนี้ก็ยังขึ้นอยู่นะครับลองตีเหยื่อลงอีกไม้นะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ส่วนฝั่งนี้ตีปลากระมังนะครับ โดนทั้ง2 คันแล้วนะครับ ยังไม่ได้เอานะครับ ตอนเช้าก็บรรยากาศดีนะครับ น้ำนิ่งนะครับ ปลาขึ้นน้ำเยอะมากนะครับใส่เวทหน่อยๆครับแกดึงดีนะครับใช้งามๆนะครับเนี่ยครับเหยื่อของเราปันเล็กๆนะครับผมมาอีกตัวนะครับผมได้ร้อยเท่าเอาใหม่แล้วครับท่านใหม่แล้วครับสีเหลืองทำงานแล้วนะครับสีเหลืองทำงานดีมากเลยนะครับสีเหลืองโอ้ดึงแรงใช่ปะแรงมากเลยแวบโอ้ยบาทนี้มึงจะจื้อ มาเป็นพวนเลยนะครับผมนี่นะครับ3 ตัวรวด ใช้ลงหาวมาครับ 3 ตัวรวดไปเลยนะครับ ใช้ลงจำเป็นก็เหลือมีเหลือเอานี่สัญญาณ มาอีก1 ตัวงามๆครับชืดมาแล้วครับชืดมาแล้วมาอีกได้งามๆครับเราเน้นปลาเก็ดนะครับชืดมาแล้วเว็บได้งามๆมาอีก1 ตัวครับผมนี่นะครับผมจับไปครับผมดึงโอ้หรือเปล่าหรือว่าแค่หยอกล้อนิสิลีโอ้ยตัวป่า จะเปลี่ยนชื่อทีมงานแล้วนะครับเป็นทีมงานปาลิกสวัสดีครับตอนสายๆนะครับก็ได้มาเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะลมแรงมากเลยนะครับผมนะครับลมแรงมากนะครับมีปลาสวายมาขึ้นอยู่นะครับแต่ไม่เห็นเข้ามากินเหยื่อนะครับเดี๋ยวรอดูเรื่อยๆนะครับผม สายยังตัว ช่วงสายๆนะครับยังมีตัวอยู่นะครับผมปลาทูนะครับเดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะกลับแล้วนะครับผมนะครับบรรยากาศโอเคสวยงามนะครับแต่ว่าปลาสวายยังไม่จัดเหมือนแพอื่นนะครับมีแพ3 แพที่มาพร้อมกันเขาได้แพละ10 กว่าตัวนะครับแต่เราได้1 ตัวนะครับนอกนั้นจะเป็นปลากระมังทั้งหมดนะครับผม
อะไรเอ่ยปลาทูนะครับได้ปลาทูอีกแล้วนะครับผมปลาทูมาเข้าฝั่งนี้แล้วนะครับผมมาเข้าฝั่งนี้แล้วนะครับติดบูหรือเปล่าไม่อยู่มาเองนะครับปลาทูอันนั้นละเอาดูฝั่งนี้เหรอตัดเชือกน้ำเชือกรอบเลย ใช้สวยงามตามทองเหลือง ยัง มันน่ามามีเนื้อย่างเหรอ จักก็แบบนี้หรือว่าไม่น่าก็เล่นสิ่งที่เรามีอย่างนี้เมื่อครับสวยงามปิดคลิปอย่างสวยงามนะครับตัวใหญ่ๆกำลังใช้สวยๆดีครับจะได้เวลากลับแล้วนะครับผมผลงานของเราช่วงเช้านะครับนี่นะครับปลากำลังไซส์งามๆนะครับมีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับครับเตรียมของกลับแล้วนะครับโปรเจกต์ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับผมนะครับปลายังกินอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าครับก็ดูผลงานของโปรเจกต์นะครับผมไม่ใช่น้อยๆนะครับ โอ้ได้น้อยกว่า โปรงานนี่นะครับผลงานของโปรเจกต์นะครับก็จะมีสวาย1ตัวนะครับผม ฝีมือครับก็ นี่นะครับปลาก็ได้เยอะอยู่นะครับปลากระมังช่วงตอนเช้านะครับ ส่วนตอนที่ได้ตอนกลางคืนก็ทำแผ่หลังอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับไปก็จะตากแห้งนะครับ ตอนนี้รอเรือมารับอยู่นะครับผมเราจะกลับแล้วนะครับด้านโน้นนะครับผมด้านโน้นก็จะเป็นสะพานนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าได้อยู่นะครับแต่ว่าปลาสวายเราก็ได้แค่ตัวเดียวนะครับผมส่วนแพอื่นก็ได้เยอะอยู่นะครับที่มาพร้อมกันเมื่อคืนนะครับก็ได้แพละประมาณ10 กว่าตัวนะครับส่วนแพ5ที่เรามานี่มันค่อนข้างเงียบนะครับก็มีโอกาสก็จะมาใหม่นะครับผมส่วนใครที่ชอบตกปลากระมังนะครับแพ5ปลากระมังมีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับ2-3 ตัวโลนะครับ2 ตัวโลก็มีนะครับผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับโปรเจกต์นะครับเนี่ยนะครับโปรเจกต์ก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ